รู้สึกดีใจครับเป็นการตั้งเป้าหมายไว้ค่อนข้างสูงด้วยเราได้ซ้อมกันน้อยเราไม่ค่อยมีเวลาซ้อมด้วยกันค่อนข้างเยอะครับตั้งเป้าหมายว่าอยากอยู่อยากขึ้นลีกแล้วอยู่เรื่อยๆครับไม่อยากตกชั้นลงมาครับผมขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับผมฝากเชียร์น้องใหม่นะครับสตองวิงเซเซครับผม